สวัสดีทุกคนเราชื่อพิมวาและเนี่ยคือเราเมื่อ10 ปีที่แล้วครั้งหนึ่งเราเคยอ้วนจนหนัก80 โลและในตอนนั้นเราเคยถูกบูลลี่จนเสียความมั่นใจแต่ว่าเราไม่ยอมแพ้เราค่อยๆเปลี่ยนตัวเองพัฒนาตัวเองโดยใช้เวลานานกว่า10 ปีและเนี่ยคือเราในปัจจุบันสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่วาจะมาแชร์ glow up journey ของตัวเองนะคะว่า10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีประสบการณ์ในการเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงบ้างนะคะอย่างที่ทุกคนรู้นะว่าแต่ก่อนพี่วาแบบเป็นเด็กหนัก80อะไรอย่างงี้น้ำหนักเยอะโดนบูลลี่เรื่องอ้วนเรื่องหน้าตาเป็นคนไม่มั่นใจคนหนึ่งนั่นเองแต่ว่าทุกวันนี้นะคะเรามีพัฒนาการขึ้นมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราผ่านอะไรมาเยอะมากคลิปนี้นะคะพี่วาจะมารีวิวทุกอย่างที่ทำมาเลยทุกคนมันไม่ใช่แค่ภายนอกอย่างเดียวนะแต่ว่าเรื่องกินเรื่องออกกำลังกายนะคะหัตถการถี่ถ้ำสัญญกรรมเรื่อง mindset วิธีแต่งตัวแต่งหน้าอะไรอย่างงี้เดี๋ยวจะมาร่ายให้ฟังทั้งหมดเลยว่าทำอะไรมาบ้างนะคะคลิปนี้พี่วาจะแบ่งออกเป็น4พาร์ทด้วยกันนะทุกคนอันแรกเดี๋ยวจะพูดเรื่องเจอร์นี่การลดน้ำหนักของตัวเองก่อนซึ่งอันนี้มันจะรวมทั้งแบบเรื่องกินเรื่องการแบบออกกำลังกายด้วยนะคะพฤติกรรมที่ทำอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะอันที่2ขอเรียกว่าเป็นแบบเซกชันความสวยแล้วกันมันจะรวมถึงแบบว่าสกินแคร์หัตถการถี่ถ้ำเมคอัพเปลี่ยนวิธีแต่งหน้ายังไงบ้างอะไรอย่างงี้อะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบสวยขึ้นมั่นใจขึ้นนะทุกคนขั้นที่3คือเรื่องของสัญญกรรมนั่นเองนะคะทุกคนซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะมาทำมินิรีแคปให้ละกันเคยทำรีวิวแบบว่าเจาะลึกละเอียดไว้แล้วในช่องนั่นแหละพาร์ทสุดท้ายก็คือ mindset กับ mental health นั่นเองนะคะทุกคนอันนี้เป็นหนึ่งในพาร์ทที่พิมพ์ว่าแบบใหญ่มากและสำคัญมากต่อตัวเรามันเปลี่ยนไปเยอะมากๆนะคะทุกคนในแต่ละช่วงของชีวิตซึ่งมันก็มีทั้งขึ้นและลงในแต่ละช่วงเราก็จะเจอแบบปัญหาต่างกันหรือวิธีคิดของเราก็จะต่างกันซึ่งอยากจะแบบมาแชร์ให้ทุกคนฟังเผื่อทุกคนจะแบบสามารถเอาไปใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วทั้ง4พาร์ทเนี้ยใครสนใจอันไหนก็สามารถเลือกฟังได้แต่ว่าพิมพ์แอบอยากให้ฟังทั้งหมดเพราะว่ารู้สึกว่าไอ้ที่คัดมาบอกมาเล่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เชฟเราจนถึงทุกวันนี้มันไม่ใช่แค่พาร์ทใดพาร์ทหนึ่งแต่มันคือทั้งหมดรวมกันนะคะก็อยากให้ฟังจนจบถ้าพร้อมแล้ว let's go พาร์ทแรกเจอนี่การลดน้ำหนักนะพี่ว่าขอย้อนซุบอดีตกลับไปก่อนสักแบบ10 ปีที่แล้วนะคือจริงๆแล้วตอนที่เริ่มน้ำหนักขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าตัวเองแบบว่าโอ้ my god จุดตกต่ำที่สุดของชีวิตคือช่วงที่พี่วานเลิกว่ายน้ำทุกคนคือตอนเด็กเป็นนักกีฬาว่ายน้ำนะคะแล้วก็กินเยอะมากๆที่เราจะมีแรงไปว่ายน้ำได้เป็นคนแอคทีฟเล่นกีฬาตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นนะคะคือแบบจะสอบเข้ามหาลัยใช่ไหมม.5 ม.6 นะเป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อของทุกคนอะไรเงี้ยก็เลยเป็นช่วงที่เราแบบหยุดกิจกรรมอื่นๆในชีวิตซะเยอะแล้วก็ไปโฟกัสกับการแบบเข้ามหาลัยด้วยนู่นนี่นั่นกินตลอดเวลาเลยทุกคนคือแบบว่าเวลาไปติวสอบอะไรเงี้ยก็กินไปติวไปเครียดอีกเครียดแล้วทำไงทุกคนแก้ปัญหาด้วยการกินนะคะตอนนั้นมันเกิดการกินขึ้นเยอะมากโดยที่เราแบบไม่ได้แอคทีฟเท่าเดิมอีกแล้วนะน้ำหนักก็ขึ้นมาเยอะมากๆทุกคนสิ่งที่ทำให้พิมวาตัดสินใจในการลดน้ำหนักนะคะมี2ประเด็น1คือตอนนั้นเลิกกับแฟนเก่า ฉันต้องสวยฉันจะยอมไม่ได้เรากลับมาหา value ในตัวเราเองเนาะเราก็อยากจะเป็นเราที่ดีขึ้นเราก็หันมาเปลี่ยนแปลงตัวเองประเด็นที่2คือตอนนั้นพิมวาแบบหน้าอกใหญ่มากเป็นกรรมพันธุ์ที่ได้มาจากยายซึ่งมันทำให้เกิดปัญหาสุขภาพเยอะมากเช่นปวดหลังนะคะหรือว่าทำให้เราไม่มั่นใจในการแบบแต่งตัวในการใช้ชีวิตเล่นกีฬาลำบากก็เลยตัดสินใจว่าอยากจะไปผ่าหน้าอกแต่ว่าทีนี้คุณหมอเขาบอกว่าน้ำหนักพิมวาตอนนั้นมันเยอะมากทุกคนแบบ80ซึ่งคุณหมอเขาอยากจะให้ลดลงมาก่อนให้ดูว่าแบบขนาดหน้าอกมันลดตามไหมอยู่ในน้ำหนักที่มันจะแบบไม่ค่อยเปลี่ยนแล้วนะคะถึงจะไปผ่าได้มันจะได้แบบโอเคที่สุดตอนนั้นก็เลยเป็นแรงฮึบของตัวเองว่าเราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้เราพูฟว่าเราเป็นแบบคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองและคนที่ดีขึ้นและฉันจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ฉันไปผ่าหน้าอกให้ได้อะไรเงี้ยมันก็หลายๆปัจจัยรวมกันนะคะตอนนั้นก็เลยตัดสินใจว่าอยากที่จะหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองซึ่งไอเทมหนึ่งที่ช่วยพิมวามากในเจอร์นี่ของพิมวาเนี่ยก็คือ Smart Watch นั่นเองนะคะคลิปนี้นะคะพิมวาก็เลยมี Smart Watch อยากจะมาแนะนำทุกคนก็คือสปอนเซอร์ของวันนี้นะคะ Oppo Watch X นั่นเองนะคะเป็นแฟลกชิพตัวใหม่ของ Oppo เลยตัวนี้ทางแบรนด์เขาส่งมาให้พิมมาลองใช้นะคะทุกคนอยากจะมาเล่าให้ฟังนาฬิกาตัวนี้นะคะทุกคนก็คือดีไซน์สวยแล้วก็ฟีเจอร์แน่นมากนะคะเหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบเล่นกีฬาทุกคนเขาจะมีโหมดที่เรียกว่า professional sport mode นะคะทุกคนซึ่งมันจะแบบมีความหลากหลายของกีฬาแต่ละอย่างที่เล่นซึ่งมันมีกีฬาที่เฉพาะเจาะจงไปทางสายต่างๆด้วยนะทุกคนใครชอบไปปีนผาหรือต่อยมวยหรืออะไรต่างๆที่ปกติมันไม่ได้แทร็กได้ขนาดนั้นนะเขาก็จะสามารถมีให้เราแทร็กได้ด้วยนะเหมือนเรามีผู้ช่วยมือโปรส่วนตัวสำหรับการออกกำลังกายแบบมืออาชีพของเรานะมีอย่างหนึ่งที่พี่ว่าชอบมากๆในฟีเจอร์นะคะคือเขามี GPS ความถี่คู่ซึ่งเนี้ยมันจะทำให้เราแทร็กการเดินหรือว่าการวิ่งของเราได้แม่นยำมากๆนะคะทุกคนตัวเนี้ยพี่ว่าลองเล่นแล้วเขามีโหมดออกกำลังกายแบบ100โหมดทุกคนมันเยอะมากไม่ว่าอยู่จะไปแบบต่อยมวยเล่นยิมเล่นเวทว่ายน้ำเล่นโยคะอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะแทร็กได้หมดเลยนะคะแล้วที่ดีคือแบตอยู่ได้แบบ100 ชั่วโมงทุกคนใช้ได้นานมากตัวเรือนเนี่ยจะทำจากสแตนเลสตัวหน้าจอนะคะทุกคนหน้าปัดเนี่ยก็จะทำจากคริสตัลแซฟไฟร์นะคะมันจะแบบกัน
กันรอยขีดข่วนไม่ว่าเราจะไปเล่นกีฬาที่ไหนก็ไม่ต้องกลัวเป็นรอยนั่นเองสวยมากเลยเวลาใส่กับเสื้อผ้าต่างๆเราก็รู้สึกว่าแบบมันไม่ได้กิ๊กก๊อกอะไรเงี้ยเป็นนาฬิกาดีๆเรือนหนึ่งนะคะส่วนฟีเจอร์ตรวจสุขภาพนะคะทุกคนก็มีครบเลยนะคะวัดฮาร์ทเรทนะคะ SpO2 หรือว่าการนอนหลับตัวนี้นะคะทุกคนเขาใช้ต่อกับระบบ Wear OS System นะคะก็คือเราสามารถที่จะเชื่อมกับ Google ได้เลยนะสะดวกมากราคาเปิดตัวนะคะทุกคนอยู่ที่ 11,990 บาทนะคะสามารถหาซื้อได้ที่ Oppo Brand Shop หรือว่าตัวแทนจำหน่ายนั่นเองนะคะไปเช็คอิทเอาท์ได้ทุกคนมาเริ่มที่การกินก่อนละกันทุกคนคือบ้านพี่ว่าเป็นบ้านที่แบบทุกคนชอบกินมากนะคะแล้วก็คุณยายคุณญาติทั้งบ้านทุกคนอ่ะคือทำอาหารอร่อยมากพ่อแม่คือแบบฟู้ดเลฟเวอร์สุดๆมีคนซื้อขนมมาฝากบ่อยๆคือเป็นคนที่แบบใครซื้ออะไรมาฝากคือกินหมดทุกอย่างลุงซื้อช็อกโกแลตบาร์มาอันนึงใหญ่ๆอย่างเงี้ยนั่งปุ๊บกินปุ๊บหมดเลยคือเป็นคนแบบไม่มีความบรรยะกับการกินนะมีนิสัยการกินหลายๆอย่างที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเฮลตี้แล้วก็ค่อนข้างแย่ต่อสุขภาพเล็กน้อยทีนี้พอเราน้ำหนักขึ้นมาจนถึงแบบ80ใช่ไหมทุกคนพี่วาอยู่ม.5 มั่งแบบ10 ปีที่แล้วอ่ะมันไม่ได้มีข้อมูลเยอะขนาดนั้นพี่วาก็ไปอ่านเรื่องแบบแคลอรี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาบอกว่าต้องกินแคลอรี่น้อยกว่าที่เอาออกนี่มันเลยกลายเป็นเหมือนตอนนั้นอ่ะเราเริ่มจากการกินน้อยอ่ะทุกคนอดอาหารนะคะไปดูสูตรต่างๆมาจาก Pinterest ที่แบบอุ้ยคนนี้กินไข่วันละ3 ฟองคนนี้กินแต่แบบคิวคัมเบอร์มันเป็นการไดเอทที่แบบค่อนข้างที่จะผิดวิธีอะทุกคนแบบอดอาหารอะไรเงี้ยก็เลยผ่านสเตจของการแบบยังไม่เข้าใจและทดลองนะคะน้ำหนักก็ลงมาประมาณแบบว่า5 โล 6 โลอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นทุกคนมันโยโย่กลับขึ้นมาเว้ยเพราะว่าเราลดน้ำหนักด้วยการอดอาหารใช่ไหมมันจะไปสุดที่ตรงไหนอะมันก็ต้องสุดที่การโยโย่กลับขึ้นมาแล้วเราก็เลยเริ่ม realize นะคะว่าแบบโอเคมันอาจจะไม่เฮลตี้แล้วหลังจากนั้นพอไปแบบมีเทรนเนอร์มีอะไรอย่างงี้ก็ให้พี่เขาช่วยดูให้แล้วก็ได้รับการ educate มามากขึ้นแต่พี่เทรนเนอร์เราสเต็ปนึงแล้วก็เข้าใจว่าโอเคจริงๆการอดอาหารนะมันอาจจะไม่ใช่วิธีถูกต้องแล้วหลังจากนั้นอีกนะคะเราก็มาศึกษามากขึ้นเนี่ยนิวทริชั่นจริงๆแล้วอ่ะหัวใจของมันคืออะไรอ่ะกินเพื่อที่แบบเราจะ nourish ร่างกายเราให้มีแรงไปใช้แต่ว่าไม่ได้เกินจำนวนที่ร่างกายเราต้องการนั่นเองพอพี่ว่าเข้าใจตรงนี้ปุ๊บอะทุกคนมันง่ายที่จะบาลานซ์ให้ได้มากขึ้นนะคะจริงๆแล้วมันมีช่วงหนึ่งอ่ะที่เราลองชาเลนจ์เยอะมากๆลงช่องทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วคือมีแบบคีโตIFกินโลคาร์บตอนการลองเนี้ยเรารู้สึกว่าเป็นการแบบหาสิ่งที่เหมาะกับเราแล้วกันตอนที่เราแบบตัดสินใจว่าเราอยากลองชาเลนจ์นู้นชาเลนจ์เนี้ยมันก็แบบมีอันที่ทรมานและอันที่เรารู้สึกว่าทำได้ง่ายมากแล้วก็เทคข้อดีของแต่ละชาเลนจ์นั้นหรือสิ่งที่เราคิดว่าเหมาะกับเราของแต่ละชาเลนจ์นั้นอะมาค่อยๆอะแดปใช้ในชีวิตเราแล้วเรารู้สึกว่ามันเฮลตี้ขึ้นเยอะเลยตอนแรก mindset ของการกินเราอะคือการห้ามตัวเองเว้ยห้ามกินอันนู้นห้ามกินอันนี้ถ้าเกิดว่ากินช็อกโกแลตจะอ้วนแน่ๆเลยหรือว่าถ้ากินเค้กจะอ้วนแน่ๆเลยก็เลยห้ามตัวเองไปหมดเลยนะคะจนมันมีช่วงหนึ่งอะน้ำหนักเราลงเหลือแบบ49อย่างเงี้ยทุกคนแบบเบาที่สุดในชีวิตอะในช่วงที่ทำชาเลนจ์แล้วลองทุกอย่างไปเนี่ยผอมจริงแต่แบบสุขภาพจิตเสียเวอร์ผอมแบบไม่มีแรงอะถ่ายคลิปแล้วก็หมดแรง นั่งสภาพนี้แล้วก็ไปกินข้าวกับเพื่อนก็คือแบบไม่กินอะไรเลยแบบไม่มีแรงอ่ะทุกคนมันผอมจริงแหละแต่เรารู้สึกว่าเราไม่เฮลตี้ใช่ไหมหลังจากนั้นเราก็เลยค่อยๆปรับเปลี่ยนนะคะมาเรื่อยๆพยายามกินให้มันแบบบาลานซ์ขึ้นกินในสิ่งที่แบบทำให้เรารู้สึกดีขึ้นอะไรเงี้ยจนมาถึงทุกวันนี้พี่วาก็รู้สึกว่าการกินของตัวเองอ่ะมันค่อนข้างที่จะบาลานซ์ขึ้นกินโดยที่จะฟังว่าแบบร่างกายเราโอเคกับอะไรบ้างอันไหนกินแล้วท้องอืดอันไหนกินแล้วรู้สึกอึดอัดอันไหนกินแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมีแรงสุดๆอะไรเงี้ยเราจะค่อยๆดูแล้วก็ค่อยๆสังเกตตัวเองแทนที่เราจะไปห้ามตัวเองไม่ให้กินพอคนอื่นบอกไม่ให้กินอ่ะเราจะมาเบสที่ตัวเองแหละว่าเฮ้ยเรากินอะไรแล้วมันทำให้เรารู้สึกฟีลกู๊ดมีแรงในการใช้ชีวิตแล้วก็ทำให้เรายังรู้สึกสบายตัวแล้วก็ไม่รู้สึกผิดกับตัวเองอยู่แต่ก่อนอ่ะพี่วาจะแบบว่าไดเอทตามเทรนด์อ่ะทุกคนก็คือคนนู้นคนนี้บอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้เวิร์กสำหรับตัวเขาเราก็เลยคิดว่ามันจะเวิร์กสำหรับเราบ้างเราก็เลยทำโดยที่ไม่ได้ฟังตัวเองใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ถ้าให้เรียกวิธีกินของพี่วาก็คงเป็นการกินแบบ intuitive eating ละมั้งจะพยายามกินให้มันเฮลตี้สัก 80% อีก 20% ก็จะกินในสิ่งที่อยากกินเลยพยายามกินอะไรที่มันค่อนข้างที่จะโฮลฟู้ดนะคะอย่างที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะถ้าดูช่องเราอะโฮลฟู้ดเยอะอะไรที่มันแบบแปรรูปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วก็พยายามกินอะไรที่มันแบบว่าจะไม่ทำให้เกิดโรคอะทุกคนบ้านพี่วาเป็นบ้านที่มีประวัติในการเป็นเบาหวานโรคไตความดันทุกอย่างแบบมะเร็ง เวลากินอาหารนะพี่วาเลยเลือกในสิ่งที่ว่าcautious กับ health ตัวเองนิดนึงว่ากินแล้วมันจะมาทำให้ไม่เกิดโรคแล้วก็ทำให้เรารู้สึกดีนะเป็นแบบวิธีการเลือกอาหารเราถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะเริ่มเรื่องการดูแลเรื่องการกินนะพี่วาอยากให้หันมาแบบโฟกัสที่ตัวเองก่อนว่าเราแบบโอเคกับอะไรบ้างตั้งเป้าหมายในการกินของเราให้ดีโดยที่แบบไม่ได้ไปฟังเสียงคนอื่นเยอะเกินนะคะอยากให้ศึกษาเรื่องสารอาหารนิดนึงสารอาหารโดยรวมในแต่ละมื้อเนี่ยมันมีอะไรบ้างคุณภาพของอาหารเราเป็นยังไงบ้างอะไรคือคาร์บอะไรคือแฟตพอเราเข้าใจเบื้องต้นแล้วเราจะได้รู้ว่าเราต้องการอะไรที่จะแบบทำให้ร่างกายของเรามีแรงในการใช้ชีวิตแล้วไม่รู้สึกแย่นะอย่างที่2คือค่อยๆสังเกตแล้วก็หาดูว่าอะไรเหมาะกับเราอะไรที่มันเหมาะกับคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันจะเหมาะกับเรานะคะทุกคนเพราะฉะนั้นให้แบบลองหาสิ่งที่เข้ากับร่างกายตัวเองดูมันจะแบบเวิร์ก
มากๆแล้วก็ทำอาหารเองเยอะๆมันช่วยมากๆเลยถ้าเกิดใครอยากได้ตัวอย่างในการกินเพิ่มนะคะพี่ว่ามีคลิปประมาณแบบ100 ล้านคลิปที่ทำเรื่องนี้ไว้มีทั้งวล็อกนะคะแล้วก็ซีรีส์แจกสูตรอาหารสามารถไปก๊อปปี้กันได้เป็นแบบไอเดียในการกินเฮลตี้มากขึ้นนะคะทุกคนมาพูดถึงการออกกำลังกายกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวจะพยายามเรียบเรียงให้ไม่งงที่สุดเพราะว่าเยอะมากในชีวิตนี้ที่ฉันผ่านมาเยอะมากถ้าเกิดว่าให้เริ่มเลยนะอันดับแรกอะคือไม่แน่ใจว่ายุคที่พิมพ์ว่าแบบตอนนั้นอะคือมันเกิดอะไรขึ้นมันค่อนข้างที่จะแบบคาร์ดิโออย่างเงี้ยทุกคนมันเป็นสังคมคาร์ดิโอเพราะฉะนั้นเจนพิมพ์ว่าหรือแบบพ่อแม่อะไรเงี้ยเขาจะแบบวิ่งถ้าอ้วนปุ๊บต้องไปวิ่งอย่างเงี้ยต้องไปว่ายน้ำต้องไปตีแบดต้องไปอะไรเงี้ยซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันเป็นกีฬาที่เป็นแบบคาร์ดิโอค่อนข้างเยอะนะคะตอนนั้นเราก็เริ่มจากแบบนั้นตอนนั้นพิมพ์ว่าหนัก80เว้ยทุกคนแล้วลองคิดสภาพคนหนัก80ไปวิ่งเข่าพังจนมาถึงทุกวันนี้เข่าขวาพิมพ์ว่าทุกวันนี้ถ้าเกิดสควอตหรืออะไรเงี้ยมันยังจะมีจี๊ดๆอยู่นิดนึงเลยอะเป็นการที่เราเล่นกีฬาที่ไม่ได้เหมาะกับน้ำหนักตัวของตัวเราในตอนนั้นนะคะทุกคนก็เป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนระวังว่าแบบเวลาจะเริ่มลดน้ำหนักอะไรบางอย่างลองแบบดูสภาพร่างกายตัวเองนิดนึงอะพอเราคาร์ดิโอเยอะๆอย่างเดียวนะคะทุกคนแล้วแบบหนักอะแล้วพร้อมอดอาหารด้วยนะจากที่เล่าไปใช่ไหมทุกวันเนี้ยก็คือตัวค่อนข้างย้วยนิดนึงถึงแม้จะแบบฟิตขนาดไหนก็ยังเป็นคนแบบตัวนิ่มอยู่มีหนังเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าตอนนั้นมันแบบลดน้ำหนักลงมาเร็วจนเกินไปนั่นเองพอเราผ่านคาร์ดิโอเฟสมาแล้วอะสิ่งที่พิมวาคิดว่าเปลี่ยนชีวิตพิมวาที่สุดในโลกคือการที่ไปเริ่มเวทเทรนนิ่งนั่นเองนะคะซึ่งตอนนั้นอะมันมี2เฟสแรกคือเริ่มเวทเทรนนิ่งเบาๆเองก่อนที่บ้านเป็นพวกบอดี้เวทตามคลิปอะไรอย่างงี้เช่นที25เป็นต้นนะคะไม่รู้คนยุคนั้นเขาเป็นอะไรกับที25เหมือนกันแต่ว่าทุกคนทุกบ้านต้องมีแผ่นที25นะทุกคน welcomeที่25อะไรไม่รู้เล่นทุกวันเลย25นาทีหลังกลับมาซึ่งตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันเริ่มสร้างกล้ามเนื้อให้เราได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะคะช่วงนั้นอะคือเพื่อนพิมวาที่โรงเรียนอะเขาก็เริ่มไปฟิตเนสเริ่มไปยิมกันแล้วก็เลยแบบขนกันทั้งแก๊งนะคะไปสมัครยิมสมัครฟิตเนสนะพี่เทรนเนอร์พิมวาตอนนั้นอะก็คือเป็นคนแบบเริ่มเลยให้เราเป็นคนแบบรักในการเล่นเวทรักในการออกกำลังกายดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเพราะว่าเราเคยเล่นกีฬามาอยู่แล้วอะอันนี้มันเหมือนเป็นกีฬาอีกรูปแบบนึงซึ่งแบบพอเราปรับตัวเข้าไปหานิดนึงแล้วอะมันสนุกมากๆเลยมันได้ชาเลนจ์ตัวเองในแบบท่าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาทิตย์ที่แล้วเคยทำไม่ได้พอเราแข็งแรงขึ้นมานิดนึงแล้วเราเริ่มทำได้แล้วอะโปรเกรสตรงเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราสนุกกับการออกกำลังกายได้จากตอนแรกที่แบบคาร์ดิโออย่างเดียวเลยแบบโอ๊ยเมื่อไหร่แม่งจะหมดชั่วโมงวะวิ่งอยู่นั่นแต่แบบพอเราไปเวทเทรนนิ่งอะเรารู้สึกว่าเราเจอสิ่งที่เราชอบแล้วก็เหมาะกับเราแล้วในที่สุดพอเราเริ่มเล่นเวทไปได้สักพักแล้วก็เข้ามหาลัยใช่ไหมทุกคนตอนนั้นมันก็ออกจากยิมฟิตเนสที่เราเคยอยู่เนี่ยไปอยู่ที่สารยาดินแดนที่ไม่มีอะไรเลยตอนนั้นก็เลยตอนนั้นเป็นช่วงอีกหนึ่งในช่วงชีวิตที่หันมาเล่นคลิปตาม YouTube ซึ่งรู้สึกว่าจริงๆมันก็เวิร์กเหมือนกันนะแบบใครที่ไม่ได้เป็นคนออกกำลังกายหนักอยู่แล้วหรือไม่ได้เป็นนักกีฬาเงี้ยพี่ว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วเว้ยเราบอดี้เวทอยู่บ้านเอาให้เรามีกล้ามเนื้อพอที่จะสามารถใช้ชีวิตได้อะอันนี้มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเหมาะแล้วก็แบบซื้อเวทซื้ออะไรมาไว้ที่ห้องด้วยใช้อย่างนั้นอะเราก็รู้สึกว่าณตอนนั้นอะถึงเราจะไม่ได้เล่นหนักเลยอะมันสามารถเมนเทนในสุขภาพเราได้การที่เราเล่นแบบบอดี้เวทหรือเวทอะไรที่บ้านอะมันก็เป็นออปชั่นที่ดีเหมือนกันนะแบบสำหรับคนที่ไม่ได้มีแบบกำลังทรัพย์ในการไปฟิตเนสหรือว่าไม่ได้มีเวลาหรือไม่ได้สะดวกกับการออกไปข้างนอกเนี่ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีมากตอนนี้พี่มาหลังจากที่ลองหลายๆอย่างมาในหลายๆช่วงของชีวิตใช่ไหมตอนนี้มันจะเป็นการแบบผสมผสานในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบแล้วกันแบบมีคาร์ดิโอสักอาทิตย์ละประมาณ2ครั้งแก่ไปแล้วเราจะได้ไม่เหนื่อยหอบอะไรเงี้ยก็อันที่2คือเวทเทรนนิ่งใช่ไหมอันนี้พี่มาก็ไปยิมอยู่แล้ว2อันนี้จะทำตลอดคาร์ดิโออาทิตย์ละสักประมาณ 2-3 ครั้งเวทอาทิตย์ละประมาณ 2-3 ครั้งสลับกันไปนะคะพี่มามีเป้าหมายในการออกกำลังกายตอนนี้ไม่ใช่แค่เพื่อผอมและมันมีอย่างอื่นด้วยคือคอมมูนิตี้อันนี้เป็นอีกหนึ่งในเรื่องที่หลายๆคนไม่เคยคิดว่าแบบจะได้ออกมาจากการออกกำลังกายอะเรื่องสุขภาพแน่นอนอยู่แล้วเรื่องแบบความฟิตความอะไรเงี้ยช่วงนี้จะหาแบบกิจกรรมทำกับเพื่อนพี่มาไปตีแบดหรือไปต่อยมวยมันเป็นการออกกำลังกายที่เราได้อยู่ในคอมมูนิตี้กับคนอื่นด้วยเป็นแรงผลักดันมากๆเลยทุกคนเห็นหลายๆคนอะเคยพูดว่าแบบว่าไม่อยากออกกำลังกายไม่มีแรงคือไปออกกำลังกายว่าโอ๊ยไม่ได้เป็นคนชอบออกกำลังกายขนาดนั้นบางทีพี่มาก็ไม่ชอบพอมีเพื่อนอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยถึงแม้วันนี้เราจะไม่อยากไปยิมอะแต่เราไปเจอเพื่อนอะเราก็มีกำลังใจในการไปแล้วเว้ยพอพี่มาโตขึ้นใช่ไหมทุกคนอายุแบบจะ30แล้วอะมันยากมากกับการที่เราจะเจอเพื่อนเว้ยคนก็อยากจะสุขภาพดีแล้วใช่ไหมเพราะเราเริ่มแก่แล้วเราไม่อยากจะแบบว่าแรงหายโอเคงั้นเรามาคอมมิตกันเดี๋ยวทุกวันจันทร์เราจะนัดกันตีแบดอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นเพื่อนแบบ10 คน12 คนที่แบบแทบจะเป็นไปไม่ได้อะที่จะนัดกันในวันหยุดหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะทุกคนก็มีภาระต้องรับผิดชอบในชีวิตใช่ไหมการที่เรามาเจอกันทุกวันจันทร์อย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบทั้งได้ทั้งสุขภาพแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนได้คุยกับเพื่อนแบบในปัญหาหรือว่าต่างๆในชีวิตอัปเดตกันเป็นกำลังใจในการไปออกกำลังกายที่ดีมากๆเลยอีกประเด็นนึงที่อยากแอดนิดนึงคือเวลาเราจะออกกำลังกายอะพี่มาอยากให้ทุกคนลองเริ่มจากสิ่งที่ชอบก่อนเว้ยเช่นพี่มาชอบต่อยมวยมากเอาสิ้นคิดเลยนะไม่รู้จะออกอะไร
อ่ะก็คือจะไปต่อยมวยก็จะรู้สึกว่าอันนี้เป็นอะไรที่เราทำแล้วรู้สึกว่าเราสนุกแน่ๆหรือเพื่อนพิมพ์ว่าบางคนเขาก็ไปปีนผาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราเริ่มจากอะไรที่เราชอบเราสนใจอ่ะมันจะง่ายต่อการที่เราจะแบบคิกสตาร์ทตัวเองให้แบบว่าไปต่อเรื่อยๆได้ง่ายขึ้นทุกคนจริงการออกกำลังกายของพิมพ์มันก็ไม่ได้มีสนุกเสมอไปนะทุกคนถ้าเกิดให้พูดถึงเจอร์นี่การออกกำลังกายมันจะมีแบบหลายช่วงเหมือนกันที่แบบไม่อยากทำอ่ะมันส่วนใหญ่มันจะเป็นช่วงที่ทำชาเลนจ์บางอันอ่ะมันไม่ได้เหมาะกับเราทุกคนเข้าใจป่ะแต่แบบด้วยความนิสัยชอบเอาชนะของเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้เราจะต้องแบบทำให้ได้อย่างเงี้ยหลายๆทีมันก็จะมีแบบออกแล้วร้องไห้ออกแล้วแบบเสียสุขภาพจิตเบาๆอะไรเงี้ยถ้ามันไม่ได้เป็นเรามันเป็นทุกคนอะไรเงี้ยทุกคนก็สามารถที่จะหยุดได้นะคะทุกคนแล้วก็ไปทำอย่างอื่นที่ตัวเองโอเคนะมันไม่จำเป็นจะต้องฝืนตัวเองในการที่เราจะแบบทำอะไรที่มันไม่เหมาะกับเราแต่อันนี้พี่ว่าแบบทำเพื่อ educational purpose ให้ทุกคนดูนะคะว่าถ้าเราทำให้มันสำเร็จได้มันจะเป็นยังไงมันก็คือหนึ่งในงานพี่ว่าแหละทุกคนลองหาอะไรที่มันเหมาะกับตัวเองดูทุกคนแล้วก็แบบ stick with it นะคะโอเคมาเริ่มเรื่องความสวยความงามนะคะทุกคนขอพูดเรื่ององค์รวมของผิวก่อนละกันคือพี่ว่าหนึ่งในปัญหาที่เจอตั้งแต่ตอนเด็กมากนะคะที่แบบว่าเป็นปัญหาแรกที่เจอเลยคือใต้ตาดำมากมันจะพูดว่าเป็นผิวก็ไม่เชิงคือมันเกิดจากภูมิแพ้นั่นเองนะคะอย่างแรกที่เราทำเรารู้สึกว่าเราสวยขึ้นประมาณ5 ล้าน%คือไปหาหมอภูมิแพ้นั่นเองนะคะรู้สึกว่าใต้ตาตัวเองอะมันไม่ไหวแล้วคือมันเห็นเป็นม่วงๆอะทุกคนดูรูปนะคะคือมันจะเป็นแบบโบม่วงๆเข้าไปแล้วก็แบบเป็นคนที่แบบตาแพ้ตลอดเวลาก็เลยเป็นอย่างนี้พอไปหาหมอภูมิแพ้แล้วเขาก็แนะนำให้กินยานะคะแล้วก็ล้างจมูกบ่อยๆซึ่งพอมันทำมาสักประมาณแบบ2-3 เดือนนะคือมันดีขึ้นเยอะมากใต้ตาเราก็เลยเป็นสเต็ปแรกนะคะในการดูแลใบหน้าของเราพอจบเรื่องภูมิแพ้ใต้ตาดำไปนะทุกคนพี่มาก็เริ่มที่จะแบบมาสังเกตดูแลเรื่องอื่นและอันนี้ก็จะมาเริ่มศึกษาแล้วว่าสภาพผิวตัวเองเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะพี่ว่าถือว่าเป็นคนผิวมันในช่วงทีโซนตอนนั้นแบบตามเกาหลีใช่ไหมแล้วเกิร์ลเจนใช้อะไรอะเราก็ใช้ตามเขาเราก็ไปซื้อตามเขาพวกแบบ Innisfree อะไรเงี้ยพอแบบเริ่มศึกษาไปมากขึ้นก็มีหลายๆคนออกมาพูดเรื่องแบบส่วนผสมเรื่องอะไรเงี้ยถ้าเกิดหน้าเราเป็นแบบนี้เราต้องใช้อะไรมันเหมาะกับสภาพผิวเราไหมซึ่งหลายๆอันที่พี่มาใช้ในทุกๆวันเนี้ยก็จะแบบผสมกันระหว่างที่สปอนเซอร์ให้มาแล้วก็แบรนด์ที่ตัวเองซื้อเองด้วยนะคะช่วงนี้นะคะถ้าให้สรุปรูทีนสกินแคร์ตัวเองทั้งหมดเลยอะตอนเช้าตื่นมาพี่มาจะใช้เจลล้างหน้าแล้วก็หลังจากนั้นพี่มาก็จะใช้โทนเนอร์นี่ใช้ของไฟน์เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ทั้งหมดนะหลังจากนั้นพี่มาก็จะใช้เซรั่มนะคะอันนี้ดีมากแบรนด์ของพี่เชอร์นะคะเซรั่มแก้มใสของกอรี่ดีมากทุกคนแบบดีมากชอบมากอันนี้คือใช้มาตลอดตั้งแต่เขาออกจนถึงทุกวันนี้หมดไปแบบ 7-8 ขวดแล้วทุกคนพี่มาใช้ไม่เคยขาดนะคะแล้วก็มีอันที่ใช้สลับกันอีกก็คือของ Laboratorian นั่นเองนะ Agnes ของ Laboratorian กับ Grace นะคะ3อันเนี้ยคืออันที่แบบพี่มาใช้ไม่เคยขาดใช้ตลอดหลังจากนั้นก็จะล็อกทุกอย่างด้วย Moisturizer นั่นเองถ้าเราทาแต่เซรั่มแล้วเราไม่ล็อก Moisturizer อยู่ทาให้ตายมันก็ไม่ช่วยอะไรในส่วนของ Night Routine กลับมาปุ๊บพี่มาจะทำการ Double Cleanse เครื่องสำอางอะไรก็ตามที่ใช้นั่นเอง Zero Clinic Balm นะคะ Gentle กับหน้าเราก็สามารถล้างมาสคาร่า Waterproof ได้แบบเลิศมากนะคะหลังจากนั้นค่อยใช้โฟมล้างหน้าพี่มาใช้ของ Laboratorian อีกเช่นเดียวกันแล้วก็สลับกับเซรั่มจริงๆแล้วอ่ะการคลีนหน้ามันสำคัญมากทุกคนตอนเด็กๆเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับตรงนี้เราก็แต่งหน้าแล้วก็ล้างแค่โฟมล้างหน้ามันกลายเป็นว่ามันทำให้เกิดสิวอุดตันเยอะมากแล้วก็แบบสภาพหน้าผิวมันแบบไม่ค่อยดีนะพี่ว่าพอมาดับเบิลคลีนรู้สึกแบบมันเลิศมากแล้วก็ถ้าเกิดใครมีกำลังทรัพย์นะคะขอแนะนำเฟอร์ริโอที่เป็นเครื่องล้างหน้าดีมากหน้ามันสะอาดจริงแล้วก็ไม่ค่อยเกิดสิวอุดตันอะไรอย่างนี้นะคะหน้าอะไรเรียบร้อยพี่ว่าก็จะใช้เป็นแบบเซรั่มที่เป็นในโซนของ Night อันนี้พี่ว่าใช้นี่อยู่ตอนนี้ลองของ Laboratorian ที่เป็นตัวเมลาโทนินดีมากเช่นเดียวกันใช้แล้วหน้าดูแบบไบรท์สว่างขึ้นนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือจะทามอยส์เจอไรเซอร์นั่นเองนะคะถ้าวันไหนมีเวลาหน่อยหรือช่วงไหนหน้าพังๆพี่ว่าจะมาร์คหน้าแทนการใช้เซรั่มแล้วค่อยตบมอยส์เจอไรเซอร์ช่วงนี้มาร์คที่อินจะเป็นเคอร์ไฮเนสดีมากทุกคนที่เขาวีดกันพี่ว่าก็ชอบแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงคือครีมกันแดดต้องทาเด้อคือพี่ว่าไม่เคยไม่ทาครีมกันแดดทุกคนเหมือนมาราธอนไล่แบบรูทีนมายาวมากนะคะก็ถ้าเกิดใครแบบเพิ่งเริ่มต้นนะคะไม่รู้จะยังไงดีพี่ว่าแนะนำ2 อันคือแนะนำกลุ่มสกินเด็กใน Facebook นะคะสามารถไปจอยได้แล้วก็อีกอันนึงคือพี่แบรนด์ Laboratorian ก็คือเราสามารถส่งหน้าตัวเองก็พี่ค่ะหนูมีปัญหานี้ไปให้เขาก็จะแบบบอกได้ว่ากับของที่เราใช้ในรูทีนเรามันเป็นยังไงโอเคหรือยังแล้วก็ของเขาสามารถแอดอันไหนเข้าไปได้บ้างจริงๆแล้วสกินแคร์พี่ว่าไม่ได้ฟิกซ์มากทุกคนคือจะค่อนข้างปรับไปตามปัญหาที่เจอช่วงนั้นฝุ่นเยอะก็ใช้อันนี้ให้ลองดูศึกษาว่าอันไหนแบบน่าจะเหมาะแล้วก็คุ้มค่ากับเงินเราที่เราจะแบบลงทุนแล้วก็ใส่ไปในรูทีนของเรานะคะพูดถึงเรื่องการแต่งหน้ากันเถิดการแต่งหน้าของพี่ว่ามันมาไกลมากทุกคนคือจะบอกเลยนะว่าการแต่งหน้าเป็นหนึ่งในสิ่งที่พี่ว่าชอบมากๆนะคะแต่งหน้าแต่ก่อนก็จะแบบอายไลเนอร์หนาๆแบบงงๆอะไรเงี้ยไม่ได้แต่งหน้าให้เข้ากับตัวเองแต่แต่งหน้าให้แบบตามที่เพื่อนๆเขาแต่งกันที่โรงเรียนทุกคนพอเข้ามหาลัย
ปุ๊บอะโชคดีมากที่พิมวาเข้าแขนงเตียเตอร์ตอนปี 1เขามีวิชาแต่งหน้าให้ดิฉันเลยเว้ยเปิดโลกมากทุกคนคือเขาก็จะสอนว่าแบบเนี่ยถ้าเกิดเราจะแต่งหน้าขึ้นสเตจเราต้องทำยังไงซึ่งสกิลที่เขาสอนมันเอามาแอพพลายในชีวิตประจำวันได้หมดเลยทุกคนแล้วก็อีกอันนึงที่พิมวาได้เยอะมากคือพิมวาดู YouTube เยอะมากก็มีแบบว่าของเกาหลีอีกที่เป็นแบบรายการบิวตี้อะไรอย่างเงี้ยก็ลองผิดลองถูกทำงานด้วยตัวเองนะคะทุกคนมาตลอดจุดที่พิมวาว่าเริ่มที่จะแบบเปลี่ยนให้แต่งหน้าให้เข้ากับตัวเองมากขึ้นนะคือตอนที่ทำงานหน้ากล้องมากขึ้นนั่นเองเราเรียนทริคจากพี่ช่างแต่งหน้ากองถ่ายเยอะมากๆเราก็จะถามเขามาตลอดว่าเขาใช้อะไรเขาทำอะไรอะไรอย่างงี้อะไรแบบนั้นมันเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่เขาทำกับหน้าเราแล้วมันเข้ากับหน้าเราพอดีไงเราแค่ต้องศึกษาแล้วถามพี่เขาว่าทำไมเขียนอายไลเนอร์แบบนี้ทำไมใช้บลัชสีนี้เขาเลยว่ามันเป็นอะไรที่เขาคัสตอมไมซ์มาให้เราเลยถูกไหมพอเราไปเห็นแล้วเราพี่เขาแต่งอย่างนี้แล้วหน้าเราดูแบบตื่นขึ้นจำมาใช้นะคะแล้วก็มาปรับใช้มากขึ้นจริงๆแล้วนะการแต่งหน้าเพราะว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิดนะมันคือศิลปะใช่ไหมใครชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นก็แค่เป็นลุคที่เราอยากจะครีเอทในช่วงนั้นๆตามความรู้สึกมาเข้าถึงเรื่องหัตถการกันบ้างดีกว่าซึ่งหัตถการเนี่ยมันก็จะเข้าโซนแบบใช้ตังค์เยอะแหละ ใครที่เริ่มอายุจะเท่าพิมวาแล้วแบบจะ30แล้วหรืออยากที่จะเข้าคลินิกหน่อยนิดนึงโซนนี้เพื่อคุณค่ะจริงๆเราเป็นคนเริ่มทำหัตถการไวมากเริ่มตั้งแต่ปี 1ตอนนั้นเริ่มที่การโบท็อกกรามนั่นเองนะคะกับฉีดแฟตบ้านพิมวากรรมพันธุ์คือจะแบบกรามใหญ่ทุกคนเป็นกรามแบบสแควร์อย่างนี้เลยซึ่งเราก็อยากจะหน้าวีเราก็เลยไปฉีดนะคะอย่างต่อมาที่ทำก็คืองานเครื่องนั่นเองอันนี้คือสิ่งที่พิมวาในความคิดเห็นส่วนตัวรู้สึกว่าคุ้มที่สุดและตระกูลอัลเทราเทอร์มาชนั่นเองนะคะทุกคนคุ้มเงินมากคือมันเวิร์กมากมันเหมือนเราสตาร์ฟหน้าตัวเองไว้อายุเท่านั้นเลยเว้ยหรือแบบทำให้หน้าเราเด็กลงหนึ่งมันนอนอินเวซีฟมันไม่ต้องจิ้มอะไรเข้าไปนะคะแล้วก็2มันทำให้สุขภาพองค์รวมของผิวเรามันดีขึ้นด้วยนะทุกคนพิมรู้สึกว่าในจำนวนเงินที่ลงไปเนี่ยมันคุ้มกับผลลัพธ์ที่เราได้ออกมาเราไม่ได้แค่ยกกระชับหน้าอย่างเดียวแต่มันได้เรื่องผิวด้วยนะอันนี้พิมเชียร์มากส่วนตัวรู้สึกทำไฮฟูแล้วมันไม่ค่อยเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็เอาไว้ทำเพื่อเมนเทนได้จริงแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากทำอะไรมันก็ค่อนข้างขึ้นอยู่กับหน้าเราว่าหน้าเรามีปัญหาอะไรนะคะสมมติว่าใครที่มีปัญหาเรื่องแฟกเยอะๆแนะนำให้ลองปรึกษาหมอดูก็คือเทอร์มาชนั่นเองอย่างแฟนพิมก็คือหน้าไม่ได้เหี่ยวอะไรแต่ว่ามันเป็นคนมีแบบแฟตตรงนี้เยอะมากทุกคนเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเหมือนไปทำเทอร์มาชให้มันซุบกลับขึ้นมาพิมทำมาทั้งคู่แล้วนะคะชอบทั้งคู่แต่ว่ามันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพกระเป๋าตังค์เท่าไหร่เพราะว่าพิมกับไอกรทำโดนไปทีละแบบ 5-6 หมื่นเนี่ยทุกคนแบบมันแพงมากก็เป็นสิ่งที่พิมรู้สึกว่าถ้าอายุ20กลางๆแล้วเป็นอะไรที่คุ้มค่าต่อการลงทุนถ้าห่วงเรื่องความสวยความงามนะคะงานเครื่องอะไรเงี้ยจะทำที่แกรมมิโนคลินิกทั้งหมดกับหมอดูดีนะคะเป็นแบบคลินิกที่พิมแนะนำมากถ้าเกิดใครอยากทำเครื่องให้ไปคลินิกนี้นะมีอีกอย่างหนึ่งที่ทำนะคะที่เป็นหัตถการที่คลินิกก็คือฟิลเลอร์นั่นเองนะพิมทำฟิลเลอร์ปากมานะคะทุกคนซึ่งอันเนี้ยผ่านมาประมาณแบบ2-3 หมอแล้วอนุญาตแนะนำคือหมออู๋ที่บีฟิลคลินิกแต่เขาน่าจะไม่ได้ทำแล้วทุกคนเขาน่าจะไปไหนแล้วก็ไม่รู้ล่าสุดไปทำมาขอไปพูดชื่อคลินิกแล้วกันแต่ว่าก็ไม่ได้ประทับใจขนาดนั้นนะคะแต่ว่าฟิลเลอร์ปากเป็นหนึ่งในสิ่งที่แบบตอนแรกทำแบบเห็นเขาฮิตกันที่เป็นปากแบบมีแบบข้างหน้านิดนึงแต่แบบทำรู้สึกว่าไม่ค่อยเข้ากับหน้าเท่าไหร่ก็เลยไปสลายออกมานะคะมันก็ยังเหลืออยู่นิดนึงแหละแต่ว่าก็คงไม่ได้ไปทำไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับปากอีกแล้วจนกว่าจะแบบมีความอยาก พี่ว่าเคยฉีดฟิลเลอร์ตรงฟิลเลอร์แก้มส้มตรงเนี้ยแล้วก็ขมับตรงนี้นะคะเพราะมันโบเข้าไปใช่ปะก็เลยแบบพี่เขาฉีดขึ้นมานิดนึงมันก็จะช่วยแบบยกให้หน้ามันดูตื่นขึ้นมานิดนึงทุกคนไปดูรีวิวใน IG พี่ว่าก็ได้มีรีวิวคลินิกอยู่ชื่อเอมคลินิกนะคะฟิลเลอร์เป็นอะไรที่ค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงนึงนะคะให้ศึกษาดีๆอย่าไปฉีดมั่วซั่วเด้อจริงๆแล้วพี่ว่ามีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีกับฟิลเลอร์มารอบนึงเคยไปฉีดใต้ตามาเว้ยไปฉีดแบบไม่ได้ศึกษาทุกคนแล้วเขาฉีดแล้วมันตื้นเกินมันขึ้นมาเป็นก้อนอย่างนี้เลยเว้ยแล้วพี่ว่าก็เลยต้องแบบไปสลายมีปัญหาแต่ว่าโชคดีมากที่ตาฉันไม่ได้บอดและไม่อะไรในส่วนของงานผิวนะคะพี่ว่าฉีดมาทุกงานแล้วมั้ง คือฉีดมาทุกอย่างแล้วรีจูรันชาแนลมาเด้แล้วก็มีที่แบบไปทำสกินอะไรสักอย่างของที่ DM คือทำมาเยอะมากทุกคนงานผิวเอาตรงๆนะสิ่งที่พี่มาชอบที่สุดคือเซตผิวของ DA ที่ทำมารอบล่าสุดรู้สึกว่าแบบดีมากทุกคนมันเวิร์กมากนะคะล่าสุดทำอันนี้มาดีเหมือนกันพิกโก้โทนนิ่งมันไม่ใช่อันที่แบบเลือดอาบหน้านะทุกคนแบบทำให้สีผิวเราแบบเท่ากันมากขึ้นใครมีปัญหา complexion แบบพี่ว่าช่วงนี้มันดำกว่าตรงอื่นอะไรเงี้ยผิวเราก็จะดูแบบสว่างขึ้นใสขึ้นนะคะก็เป็นสาเหตุว่าทำไมหน้าเราใสขึ้นจากแต่ก่อนมากเลยพี่ว่าทำพิกโก้เลเซอร์ด้วยนะคะในส่วนของหัตถการก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนในส่วนแบบที่ทำที่คลินิกนะตอนนี้เมาส์จนฟ้ามืดแล้วนะคะทุกคนแล้วก็กล้องโอเวอร์ฮีทแล้วเรียบร้อยขอพักแป๊บนึง เดี๋ยวเรากลับมาใหม่โอเคกลับมาแล้วทุกคนพาร์ท 3นะคะศัลยกรรมนั่นเองนะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งท็อปิกใหญ่ในชีวิตของพิมวาเลยให้เริ่มที่ศัลยกรรมอันแรกก็คงเป็นศัลยกรรมที่ผ่าเอาหน้าอกออกนั่นแหละพิมวาเนี่ยมีปัญหาว่าแบบหน้าอกใหญ่มากทุกคนที่แบบแม่ให้มานะไซส์แบบเกือบ E ได้มันดับเบิลดีใช่ไหมเราก็เลยไปผ่าออกนะคะเคยทำคลิปรีวิวไว้อย่างละเอียดแล้วคือมันทำให้พิมวาแบบมีความมั่นใจขึ้นมาเยอะมากเนื่องจากนั่นมันเป็นหนึ่งในปมหลักของพิมวานะช่วงอายุนั้นพอได้จัดการกับมันแล้วเรารู้สึกว่ามันทำให้ไลฟ์สไตล์เราง่ายขึ้นแล้วมันทำให้พิมวาแบบรู้สึกตัวเองบุคลิก
ดีขึ้นแล้วก็มั่นใจมากขึ้นมากๆอันที่2ที่ทำที่เป็นศัลยกรรมก็คือจมูกนั่นเองทุกคนไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าในชีวิตนี้จะทำจมูกนะคะเป็นอีกหนึ่งการตัดสินใจที่รู้สึกว่าว้าวพี่ว่าชอบมากเรื่องของเรื่องมันเกิดมาจากการที่ตอนนั้นไปเกาหลีใช่ไหมแล้วเพื่อนพี่ว่าเขาไปทำแล้วก็แบบปรึกษาหมอหรืออะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเข้าไปด้วยท้ายก็คือไปมาปรึกษาเองนะคะแล้วก็ตอนที่ทำศัลยกรรมตอนแรกๆคือก็มีความแบบกังวลมากนี่มันคืออันแรกในชีวิตที่รู้สึกว่าตัดสินใจทำเพื่อความสวยความงาม100%เพราะฉะนั้นแบบมันจะมีความแบบวงเวงในใจว่านี่เราคิดถูกหรือเปล่าวะหรือแบบกลัวมันแย่กว่าเดิมหรือกลัวคนอื่นจะคิดยังไงกับเราไหมอะไรเงี้ยพักฟื้นมาหลังจากทำศัลยกรรมทุกคนคือมันบวมมากคือเราไม่เคยเห็นหน้าตัวเองเป็นอย่างนี้มาก่อนพอแบบผ่านมาเข้าที่ได้ประมาณแบบ6 เดือนปีนึงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าหน้าเราละมุนขึ้นถ่ายรูปแล้วเรามั่นใจขึ้นถ่ายแล้วจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ บอกตัวเองเพราะว่าถ้าเราทำแล้วเรามีความสุขแล้วเรารู้สึกมั่นใจขึ้นมันก็เป็นสิทธิ์ของเราแล้วก็แฮปปี้กับการตัดสินใจครั้งนี้ตอนนั้นที่ทำจมูกทุกคนพี่ว่าก็ทำรีวิวนะคะเป็นคลิปรีวิวที่ภูมิใจมากเพราะฉะนั้นสามารถไปดูได้ถ้าเกิดใครอยากรู้แบบรายละเอียดอะไรเงี้ยมาทำที่ DA นั่นเองนะคะก็อีกอันนึงที่ทำที่ DA นะคะทำที่เดียวกันก็คือดูดไขมันนั่นเองตอนนั้นพี่ว่าตัดสินใจไปทำเพราะว่าใครที่ไม่เคยแบบน้ำหนักขึ้นจน8-90หรือแบบเกินที่ร่างกายมันควรจะเป็นไปเยอะๆอย่างเงี้ยจะไม่เข้าใจเว้ยว่าจริงๆแล้วแบบว่ามันจะมีแบบเหมือนเป็นก้อนไขมันอยู่อะไรเงี้ยพี่ว่าก็เลยไปตัดสินใจดูดไขมันนะคะทุกคนเพื่อที่จะทำให้แบบก้นเท่ากันมากขึ้นขาเท่ากันมากขึ้นสัดส่วนเราดูแบบว่าโอเคมากขึ้นมันยากมากตอนรีคอเวอร์ทุกคนคือมันบวมมากนะคะแล้วแบบว่าแม่เจ้าคือไม่เคยคิดมาก่อนว่าแบบการที่เราจะรีคอเวอร์จากศัลยกรรมมันจะเหนื่อยขนาดนี้แต่ว่าศัลยกรรมมันเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยมันต้องใช้ความอดทนและความอดกลั้นมากๆให้มันเข้าที่ทุกคนซึ่งมันใช้เวลานานมากนะคะใครอยากแบบดูรายละเอียดยิบของแต่ละศัลยกรรมที่เคยทำก็ไปดูคลิปแยกได้พี่มาบอกแบบเหตุผลบลาบลารีคอเวอร์อะไรไว้ในนั้นหมดแล้วนะคะสามารถไปฟังได้เข้าสู่โซนสุดท้ายนะคะทุกคนคือ mindset กับ mental health นั่นเองอันนี้เป็นส่วนที่อยากจะให้ความสำคัญที่สุดการ glow up มันไม่ได้แค่ภายนอกนะทุกคนมันคือแบบว่าข้างในจิตใจเราด้วยนะบอกเลยนะว่าผ่านมาเยอะมากเล่าถึงตอนแรกก่อนละกันตอนที่แบบหนักมากๆตอน80อะไรเงี้ยตอนนั้นคือช่วงที่รู้สึกเสียเซลล์ที่สุด ในชีวิตจริงๆมันมีช่วงเสียเซลล์หลายๆจุดในชีวิตแต่ว่าอันนั้นคือหนึ่งในจุดใหญ่ในชีวิตเลยพอเราเด็กเนาะทุกคนให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ภายนอกมากวัยที่แบบเราอยากจะฟิตอินกับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเวลาเราไปเดินซื้อเสื้อผ้ากับเพื่อนเราแบบว่ารีเลทไม่ได้ฟิตอินไม่ได้เขาใส่อันนี้กันแต่ว่าเราก็ยืมเสื้อเพื่อนไม่ได้กิจกรรมเด็กม.ปลายที่แบบเรามีส่วนร่วมด้วยไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรานอยแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจนะคะตอนนั้นรู้สึกว่า mindset ตัวเองมันคือการที่เราจะอยากพัฒนาตัวเองเพื่อที่ให้คนอื่นยอมรับตอนแรกมันท็อกซิกมากเลยเว้ยพี่ว่ารู้สึกว่าการลดน้ำหนักของเราหรือการแบบดูแลตัวเองมันคือการทำโทษตัวเองเว้ยทำโทษตัวเองจนกว่าเราจะดูดีขึ้นกว่านี้พอหลังจากที่เปลี่ยนแบบ mindset มาแบบทำเพื่อตัวเองรักตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยเปลี่ยนมามองตัวเองว่าเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของตัวเองถ้าเรามีเพื่อนสนิทเราคงไม่บอกว่าโอ้โหมึงอ้วนมากไปอดอาหารมาเดี๋ยวนี้ถึงจะแบบว่าสวยเราไม่มีทางพูดอย่างนี้แน่นอนเข้าใจปะพูดอะไรที่แบบว่าเราคิดว่าเราจะพูดกับเพื่อนสนิทเรากับตัวเราเองไปออกกำลังกายการฟิตแล้วก็แบบสุขภาพดีอะไรเงี้ยมันเหมือนการชวนตัวเองที่เป็นเพื่อนสนิทตัวเองเนี่ยออกไปทำอะไรเพื่อตัวเองมากขึ้นคิดแบบนี้แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเฮลตี้กับ mindset เรามากขึ้นจริงแล้วมันมีอีกช่วงหนึ่งที่พี่มารู้สึกท็อกซิกมากๆกับตัวเองนะตอนที่ลดน้ำหนักเราทำชาเลนจ์เยอะๆเว้ยเหมือนเพิ่งเจอโลกแห่งการออกกำลังกายละมั้งเราไม่รู้ตัวเว้ยว่าจริงๆแล้วไอการที่เราแบบไปทำตามคนอื่นมากบางทีมันทำให้เรากลับมาโทษตัวเองเวลามันไม่เวิร์กเว้ยเรามีความคาดหวังให้ตัวเราเองสามารถเล่นได้เหมือนคนอื่นทำได้เหมือนคนอื่นที่แบบเป็นสายฟิตเนสเหมือนกันทำไมหุ่นเราถึงไม่เหมือนคนอื่นที่อยู่ในสายฟิตเนสทั้งที่เราเล่นหนักเท่าเขาเลยหรือแบบอะไรเงี้ยจริงแล้วเราคิดว่าเราทำสิ่งที่เฮลตี้กับเราอยู่กลับกลายเป็นว่าเราไปทำตามคนอื่นจนแบบเราห่างออกจากตัวเองไปเรื่อยๆอีกแล้วนะคะถ้าเกิดว่าให้แบบอัปเดตล่าสุดก็คงจะกลับมาฟังตัวเองมากขึ้นว่าเราชอบออกกำลังกายอะไรเราชอบกินอะไรที่มันเฮลตี้เรารู้สึกดีก็พยายามจัดตารางให้มันไม่หนักกับตัวเองจนเกินไปมันมีช่วงนึงพี่แบบออกกำลังกายหนักมากทุกคนน่าจะเห็นอยู่ทำชาเลนจ์แบบทุกวันอันนี้พอผ่อนลงมาแล้วรู้สึกว่าหาบาลานซ์มันได้ดีขึ้นสบายใจมากขึ้นมี mindset ที่ดีกับการออกกำลังกายแล้วก็กินได้มากขึ้นโดยที่แบบไม่ได้กดดันและท็อกซิกจริงๆการ glow up ที่แท้จริงสำหรับพี่วาเนี่ยพี่วารู้สึกว่ามันคือการเรียนรู้ที่จะยอมรับตัวเองให้ได้ดีที่สุดเราจะไม่มีทางรู้ได้เลยเว้ยมันไม่สามารถเป็นสิ่งที่สามารถบอกหรือสอนกันได้เพราะว่าเราก็จะต้องผ่านเจอร์นี่ของเราเนี่ยมาในหลายๆอย่างจนเราเจอจริงๆว่าคำว่ารักตัวเองของเราเนี่ยมันพอดีตรงไหนแล้วมันอยู่ที่จุดไหนทุกคนถ้าย้อนกลับไป10 ปีที่แล้วเราที่เป็นเด็กอ้วนๆคนหนึ่งที่ไม่มั่นใจมีวันที่รู้สึกว่าไม่มีค่าเลยเหล่านั้นทั้งหมดคือตัวเราเองนั่นแหละในหลายๆเวอร์ชันนะไม่ว่าจะเป็นวันที่สวยหรือไม่สวยก็ตามการที่เรายอมรับตรงนั้นได้พี่มารู้สึกว่ามันคือความสวยงามที่แท้จริงสำหรับใครที่คิดว่าอยากจะเริ่มพี่มาจะให้กำลังใจแล้วกันเริ่มไปเถอะ ไม่ต้องไปคิดเยอะเราในตอนนั้น10 ปีที่แล้วมาเห็นเราในวันนี้เราคง
ไม่คิดมาก่อนนะว่าฉันจะมาได้ถึงขนาดนี้ไอ้เจอร์นี่เนี้ยมันก็คงจะยาวนานแล้วไม่รู้มันจะสุดตรงไหนสำหรับพิมพ์ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันก็คงอาจจะไม่มีวันสิ้นสุดก็ได้เว้ยสักวันหนึ่งเราอาจจะไม่ได้หน้าตาแบบนี้แล้วเราจะแก่ลงหรืออะไรก็ตามแต่ว่าพิมพ์เชื่อว่าไอ้ grow up ทั้งข้างในและข้างนอกของเราเนี่ยก็คงยังจะเป็นเจอร์นี่ของเราต่อไปในอนาคตอีกแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ grow up ไปด้วยกันจนแก่นะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอ wrap up ไว้ประมาณนี้แล้วกันประเด็นเยอะมากพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะแบบเอาทุกหัวข้อมาพูดแล้วก็ให้มันครบจบนะคะแล้วก็กระชับที่สุดนะถ้าพิมพ์ตกหล่นอะไรไปตรงไหนแล้วทุกคนแบบยังมีคำถามอยู่ก็สามารถพิมพ์ถามกันข้างล่างได้นะเดี๋ยวพิมพ์ไปตอบนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนแชร์เจอร์นี่ของตัวเองด้วยว่าผ่านอะไรกันมาบ้างเพราะว่าพิมพ์เชื่อว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนที่แบบดูอยู่ตอนเนี้ยอยากจะรู้ว่าคนอื่นเจอประสบการณ์เดียวๆกับเราบ้างไหมอะไรเงี้ยก็พิมพ์ไว้ข้างล่างนะคะเผื่อจะได้มีเพื่อนนะทุกคนจะได้แบบผ่านเจอร์นี่นี้ไปด้วยกันนะคะขอฝากสปอนเซอร์ของวันนี้อีกรอบนะคะ Oppo Watch X นะคะใครกำลังหานาฬิกาออกกำลังกายเป็นบัดดี้ในการใช้ชีวิตที่เฮลตี้ขึ้นนะคะก็สามารถที่จะไปเช็คอิทเอาท์กันได้นะอย่าลืมดูลิงก์ใน description ข้างล่างนะคะสำหรับวันนี้พี่ว่าจากไปแล้วทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยติดตามพิมว่าได้ใน Facebook Twitter Instagram นะคะมีโพสต์เอาหงอาหารอัปเดตหุ่นอัปเดตชีวิตอะไรไว้ในนั้นสามารถไปติดตามกันได้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย